Today, let's practice how to say seconds in Thai. In Thai, second is วินาที Now, let's go through from 1 to 59 seconds together. One second, 1 วินาที1 วินาที 2 seconds, 2 วินาที2 วินาที 3 seconds, 3 วินาที3 วินาที for seconds, 4 วินาที4 วินาที 5 seconds, 5 วินาที5 วินาที 6 seconds, 6 วินาที6 วินาที 7 seconds, 7 วินาที7 วินาที 8 seconds, 8 วินาที8 วินาที 9 seconds, 9 วินาที9 วินาที 10 seconds, 10 วินาที10 วินาที 11 seconds, 11 วินาที11 วินาที 12 seconds, 12 วินาที12 วินาที 13 seconds, 13 วินาที13 วินาที 14 seconds, 14 วินาที14 วินาที 15 seconds, 15 วินาที15 วินาที 16 seconds, 16 วินาที16 วินาที 17 seconds, 17 วินาที17 วินาที 18 seconds, 18 วินาที18 วินาที 19 seconds, 19 วินาที19 วินาที 20 seconds, 20 วินาที
20 วินาที 21 seconds. 21 วินาที 21 วินาที 22 seconds. 22 วินาที 22 วินาที 23 seconds. 23 วินาที 23 วินาที 24 seconds. 24 วินาที 24 วินาที 25 seconds. 25 วินาที 25 วินาที 26 seconds. 26 วินาที 26 วินาที 27 seconds. 27 วินาที 27 วินาที 28 seconds. 28 วินาที 28 วินาที 29 seconds. 29 วินาที 29 วินาที 30 seconds. 30 วินาที 30 วินาที 31 seconds. 31 วินาที 31 วินาที 32 seconds. 32 วินาที 32 วินาที 33 seconds. 33 วินาที 33 วินาที 34 seconds. 34 วินาที 34 วินาที 35 seconds. 35 วินาที 35 วินาที 36 seconds. 36 วินาที 36 วินาที 37 seconds. 37 วินาที 37 วินาที 38 seconds. 38 วินาที 38 วินาที 39
39 seconds. 39 วินาที 39 วินาที 40 seconds. 40 วินาที 40 วินาที 41 seconds. 41 วินาที 41 วินาที 42 seconds. 42 วินาที 42 วินาที 43 seconds. 43 วินาที 43 วินาที 44 seconds. 44 วินาที 44 วินาที 45 seconds. 45 วินาที 45 วินาที 46 seconds. 46 วินาที 46 วินาที 47 seconds. 47 วินาที 47 วินาที 48 seconds. 48 วินาที 48 วินาที 49 seconds. 49 วินาที 49 วินาที 50 seconds. 50 วินาที 50 วินาที 51 seconds. 51 วินาที 51 วินาที 52 seconds. 52 วินาที 52 วินาที 53 seconds. 53 วินาที 53 วินาที 54 seconds. 54 วินาที 54 วินาที 55 seconds. 55 วินาที 55 วินาที 56 seconds. 56 วินาที
56 วินาที 57 seconds. 57 วินาที 57 วินาที 58 seconds. 58 วินาที 58 วินาที 59 seconds. 59 วินาที 59 วินาที That's all for today's lesson. Great job. Keep practicing and you'll remember it well.